ความสำคัญเย้เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูใช่ไหมพี่อยากได้เป็นตัวพี่อยากได้เป็นตัวสีเขียวพี่อยากได้เป็นตัวนี้ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายเดี๋ยววันนี้เราจะแกะกันทุกคนมาดูกันดูนะดูสียากมากดูเก็บกล่องแผ่นด้วยนะทุกคนนี่ทุกคนนะทุกคนแล้วแกะกันเลยอุ้ยเราจะได้ตัวอะไรอ่ะ1 2 3ว้าวเฮ้ยสีเขียวหน้าไปให้กล้องดูยกขึ้น นะคะ